ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับกันมาแล้วในรายการมิสเตอร์ไทยแลนด์ทีวีวันนี้ถ่ายหมาผมกันโอ้น่ารักตัวเล็กนิดเดียวใหญ่กว่าตีนผมแล้วมันช่างน่ารักกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวไม่ใช่ตีนสีเท้าอยากรู้จังมันหมูหรือหมาวะเนี่ยลักษณะแล้วน่าจะหมาแล้วเนี่ยน่าจะหมูสวัสดีครับผมคือแบกวันนี้เราจะมาถ่ายหมากันโอเคใส่ตัวใหม่นี่จะโดดล่องบ่วงไฟเหรอไม่เอามันเป็นมาดเฉยๆไปจะต้องฝึกเราหมาน้อยแกไปเล่นกับมันได้หมาเยอะเนาะหมาเยอะเนาะฮะชิดได้น่าดูพี่ไงไอหมาไม่ได้เจอกันนาน4 เดือนเองทำไมตัวใหญ่จังฮะไม่ได้เจอกันตั้ง4 เดือนตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนาะตอนนั้นตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลยอ่ะผมยังไม่ได้ทำช่องนะตัวเล็กฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวอยู่เลยเล็กนิดเดียวเดี๋ยวโชว์รูปให้ดูตัดต่อไม่เป็นที่กูชีวิตต้องโดนทำร้ายเฮ้ยนั่งดูด้วยกันหยุดนั่งดูเฮ้ยหยุดนั่งดูโอ้ตัวอ้วนจังเลยจากรูปโปรไฟล์พี่ลองเอาหน้าเทียบกับเท้าสิถ่ายแค่นี้จบคลิปก่อนเดี๋ยวต่อกันอีกรอบอย่าลืมกดซับสไครต์ไลค์แชร์นะครับผมครับพี่เดี๋ยวยิ้มหน่อยพี่เฮ้ยพี่ถ่ายไงพี่ถ่ายรูปแกกันดูจะเป็นโปรไฟล์คลิปหันมองดิมองพี่ครับ